สปอยอเลิร์ครับหลังจากนี้จะมีการสปอยหนังหลายๆเรื่องนะครับถ้าเกิดว่าไม่พร้อมที่จะถูกสปอยเนี่ยสามารถปิดเสียงกันไว้ได้เลยนะครับแต่ว่าดูพวกเราให้จบด้วยนะครับผมแล้ววันนี้คำถามของเราคืออะไรครับทีมหนังเรื่องโปรดของแต่ละคนครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันที่กูก่อนเลยแล้วกันหนังเรื่องโปรดของผมก็คือ Green Book นะครับผมเหตุผลเนี่ยง่ายๆเลยคือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนสองคนที่ต้องมาเดินทางรอบประเทศอเมริกาด้วยกันคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนขับรถคนหนึ่งเป็นนักดนตรีซึ่งมันก็เกิดความสัมพันธ์ในรูปแบบของเพื่อนระหว่างทางซึ่งผมรู้สึกว่าไอความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางเนี่ยมันคือแบบเพื่อนจริงๆอ่ะที่แบบทุกสถานการณ์อ่ะการช่วยกันแก้ปัญหาหรือว่าแบบสิ่งที่ทุกคนพบเจอมันทำให้เราสามารถเป็นเพื่อนกับคนที่ไม่รู้จักได้อันนี้ก็เป็นของผมนะครับส่วนคนหนึ่งที่วันนี้เตรียมมาก็คือเราไปถามข้อมูลมาแล้วก็จะเป็นไอดิวของไอดิวเนี่ยคือเรื่อง Infernal Affair แต่เรื่องเนี้ยอันนี้แบบเล่าเพิ่มเติมนิดนึงแบบเพราะว่าตอนนั้นดูพร้อมกับไอดิวตินี่แหละแล้วรู้สึกว่าโหเรื่องนี้แม่งหนังตำนานนั่นแหละแม่งหนังตำนานจัดตำนานเลยคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นต้นฉบับก่อนที่ฝั่งอเมริกาเขาจะแบบเอามารีเมคก็คือชื่อเรื่อง Departed แต่เนี้ยเป็นต้นฉบับจริง Infernal Affair ตอนนั้นน่าจะแสดงโดยเหลียงเฉาเว่ยกับหลิวเต๋อหัวแล้วเรื่องมันเกี่ยวกับประมาณว่าคนนึงเนี่ยจริงๆเป็นแก๊งมาเฟียแต่ว่าต้องถูกส่งตัวไปเป็นตำรวจตั้งแต่เด็กส่วนอีกคนนึงเป็นตำรวจแต่ถูกสั่งให้แทรกซึมเข้าไปในกลุ่มมาเฟียแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบเป็นโบแมนยุคแรกๆจริงๆเว้ยที่แบบทั้งเรื่องแม่งแทบไม่คุยกันเลยนะแต่เคมีแม่งการมองหน้าแต่ละทีคือแม่งแบบไอ้เหี้ยคือมันมีความแบบเข้าใจกันโดยที่อยู่คนละฝั่งแล้วเรื่องมันลึกมากเว้ยก็เลยรู้สึกว่าส่วนตัวกูนะแบบถ้าทุกคนได้แบบฟังคลิปนี้แล้วกลับไปลองดูลองจินตนาการก็แบบถ้าเป็นในดิวตีเล่นสมมตินะทุกคนก็อาจจะเห็นว่าตีแบบเคยเล่นบทบาทแบบแม่งมีทั้งโจรแบบไม่ใช่โจรแบบคนไม่ดีถือปืนมาเฟียยันแบบอย่างในเรื่องวังงะสังตายก็จะเป็นตำรวจด้วยแปลว่าตีเป็นคนที่แม่งแบบเป็นอยู่ในลุคได้ทั้งขาวกับดำใช่แล้วเดาไม่ถูกแล้วในเรื่องเนี้ยแม่งเอาคนฝั่งขาวไปอยู่ฝั่งดำแล้วคนฝั่งดำแม่งอยู่ฝั่งขาวใช่กูเลยคิดว่าตีถ้าเป็นเล่นเป็นบทที่จริงๆเป็นแก๊งมาเฟียนะแต่ไปเป็นตำรวจกูว่าเฟี้ยวเว้ยคนแม่งดูไม่ออกจริงเว้ยว่าตีแม่งจะเป็นแบบคนไม่ดีเธอจะดีหรือเธอจะร้ายส่วนไอดิวมันก็จะเป็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าจริงๆเป็นตำรวจแต่ว่าถ้าไปอยู่ในแก๊งมาเฟียก็จะทำตัวแบบซัมโซงจูลีแบบโยนแต่ว่า2คนนี้ก็ต้องมีภารกิจของตัวเองแล้วทั้งเรื่องคือลุ้นมากแม่งแทบไม่คุยกันเลยแต่ลุ้นจัดก็ทุกคนลองไปตามกันดูอันนี้คือเป็นเหตุผลหลักๆที่ไอดิวมันชอบเรื่อง Infernal Affair ประมาณนี้อันนี้ต่อเลยนะใช่กูต้องพูดของตีกับของตัวกูเองใช่เหมือนโดนสั่งเลยกูต้องพูดของไอ้ตีเนี่ยมีถามมาเหมือนกันเรื่องที่มันชอบกับเรื่องที่กูชอบเนี่ยกูว่าแม่งมีความคล้ายกันอยู่ในหลายมิติเรื่องที่ตีชอบคือ Rush ที่เป็นเกี่ยวกับนักแข่ง F1 ยุคตำนานเลยครับเป็นนิกกี้ลาวด้ากับเจมส์ฮันต์คือรัฐเนี่ยมันก็มิตรภาพเหมือนกันนะคือไอ้2คนเนี้ยนิกกี้ลาวด้ากับเจมส์ฮันต์เนี่ยแม่งเป็นคู่แข่งที่แม่งขับเคี่ยวกันมาแบบเหมือนเมสซี่กับโรนัลโดแต่ว่าแบบนิสัยหรือว่าบุคลิกของ2ตัวละครเนี้ยมันคนละขั้วกันเลยคือฮันต์เนี่ยแม่งจะเป็นแบบตัวพรสวรรค์ตัวแบบไม่ซิ่งก็ตีส่วนแบบนิกกี้ลาวด้าเนี่ยมันจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบอยู่ในขอบเขตมีการวิเคราะห์ใช้สมองมากกว่าใช้แบบความรู้สึกอย่างเงี้ยซึ่ง2ตัวนี้เป็นโบแมนเหมือนกันจะว่าอย่างนั้นก็ได้เหมือนถ้ากูจำไม่ผิดแต่มันน่าจะเป็นประมาณว่าแบบ2คนนี้เขาแข่งกันแล้วมันมีคนหนึ่งเนี่ยที่พอชนะปุ๊บหยุดแข่งสมมติใน A เนี่ยหยุดแข่งพอหยุดแข่งปุ๊บใน B ก็แข่งต่อนะแต่พอชนะหรือว่าไปแข่งต่อรู้สึกไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเพราะการที่ไม่มีคู่แข่งคนนั้นทั้งที่แบบก็ไม่ชอบกันก็เป็นคู่แข่งกันมาตลอดแต่ว่าเพิ่งมาได้รู้จริงๆว่าแบบจริงๆคุณค่าของชัยชนะที่มันมีคุณค่ามันอยู่ที่แบบคู่แข่งเป็นใครใช่ที่สมควร
ใช่ไหมถูกไหม ถูก ประมาณนี้ ของตีเป็นรัฐใช่ไหมเรื่องที่ผมชอบที่สุดเนี่ยมันก็คือ Ford ครับ Ferrari เพราะว่าในกรณีเรื่องของตีที่ตีชอบที่สุดเนี่ยรัฐมันคือการแข่งขับเคี่ยวระหว่างสองคนที่เป็นที่สุดของยุคสมัย แต่ว่า Ford ครับ Ferrari เนี่ยผมพูดจริงๆว่าวิศวกรที่ทำรถให้ Ford จนแบบชนะ Ferrari ได้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องแข่งแบบเป็นหลักมันคือแข่งกับศักดิ์ศรีของตัวเองกูจะทำรถให้ดีที่สุดแม้ว่าโลกจะไม่เข้าใจซึ่งกูคิดว่าแบบมันเป็นแก่นของเรื่องที่แม่งแบบโรแมนติกฟาด สำหรับมึงอย่างนี้คือเรียกโรแมนติกใช่ไหมไม่กูเข้าใจนะว่าแบบเรียกเขาว่าโรแมนติกของแต่ละคนแม่งต่างกันแหละ มันเหมือนคนที่แบบว่ารู้ว่าแบบตัวเองมีดีอะไรชอบอะไรแล้วแบบเหมือนอุทิศทั้งชีวิตให้สิ่งนั้นแล้วแบบแล้วเลือกเดินไปจนสุดทางเลยแม้ว่าแบบจะไม่มีใครเข้าใจอะไรเงี้ยยกให้เป็นหนังอันดับหนึ่งในดวงใจครับผมโอเคต่อที่คิงของกูจะพูดของจูเนียร์นี่คือกูไปศึกษามาเลยนะศึกษากูไปหาข้อมูลคือเนี่ยบอกชื่อเรื่องมาแล้วโหต้องไปนั่งดูเลยกูไปค้นคว้าเลย คือชื่อเรื่องนะครับคือ Eternal Sunshine ใครเล่นนะจิมแคลรี่นางเอกคือเคทวิสเลตซึ่งแบบกูไปหาดูมาแล้วแบบกูได้แบบตระหนักรู้เลยถึงว่าแบบทำไมจูเนียร์ถึงชอบหนังเรื่องนี้ในมุมของกูนะคือเหมือนเรื่องเนี้ยมันมีข้อคิดประมาณว่าแบบอย่าตัดสินอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบเพราะว่าเรื่องนี้เนื้อเรื่องมันคือการที่คนคนหนึ่งรักกันและเลิกกันแล้วก็มีฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับว่าไปทำการลบความทรงจำออกเหมือนกับว่าไม่อยากมีความทรงจำของคนคนนี้อีกแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ซึ่งเหมือนตัวพระเอกเนี่ยพอเหมือนรู้ว่านางเอกไปลบความทรงจำก็เลยไปลบบ้างทีนี้เหมือนกับว่าพอจังหวะที่กำลังจะลบความทรงจำเนี่ยเหมือนพระเอกได้ไปเห็นความทรงจำเก่าๆมันรีรันก่อนประมาณนั้นเกี่ยวกับนางเอกก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบนางเอกมีค่าสำหรับเขามากอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยไม่อยากที่จะลบความทรงจำนี้อันนี้ก็คือข้อคิดแรกว่าแบบอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบแบบให้ดูภาพตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใช่ว่ามีอะไรแบบที่เราทำดีๆร่วมกันบ้างส่วนอีกข้อนึงก็คือเรื่องนี้ตอนจบเนี่ยถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะถูกลบความทรงจำไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วก็ยังกลับมาเจอกันกลับมารักกันได้อยู่ดีมันเลยเป็นเรื่องที่เหมือนจะสื่อบอกว่าแบบบางทีเนี่ยคนเราที่มันจะรักกันเนี่ยมันรักกันด้วยที่นิสัยจริงๆด้วยความชอบด้วยการรับได้ทั้งข้อดีข้อเสียของคนคนนั้นจริงๆอะไรอย่างนี้มันก็เลยทำให้เห็นว่าแบบถึงแม้ความทรงจำมันจะหายไปแล้วแต่คนมันจะรักกันสุดท้ายมันก็รักกันอยู่ดีแม้ว่าจะไม่มีแบบความทรงจำเหลืออยู่เขาก็จะรักกันเหมือนเดิมใช่อันนี้คือตามแบบเนื้อเรื่องเลยคือที่นี่คือรักคือโรแมนติกแมนสุดๆเลยแบบเจ้าคือแบบนั่นแหละอันนี้คือเรื่องที่แบบกูได้ข้อคิดมาจากเรื่องนี้ในมุมกูซึ่งถ้าไปถามจูเนียร์จะได้ข้อคิดที่ลึกกว่ากูอีกเพราะจูเนียร์เขาเป็นคนโรแมนติกต่อมาที่เรื่องของกูก็คือเรื่องกูคือเรื่อง Limitless แบบที่มันเป็นเวอร์ชันหนังแต่กูจำชื่อนักแสดงไม่ได้แบร์รี่คูเปอร์ในเรื่องมันจะเป็นว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งในแหละที่เขียนหนังสือแบบเป็นนักเขียนใช่แต่ว่าชีวิตไม่ค่อยเอาไหนสักเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะแบบติดเหล้าทำอะไรไม่ได้แบบเขียนหนังสือไม่ได้หัวตันอะไรประมาณนี้ทีนี้ปุ๊บติดเหล้าหมายถึงแบร์รี่หรือมึงหนังมึงติดเหล้าติดเหล้าเรื่องเลยไม่ใช่เหล้าแบบแม่งเหล้าแบบไปย้อนดูนะว่าใครเล่านานสุดกูพนันเลยไม่ใช่กูทีนี้ปุ๊บเหมือนกับว่าเขาก็ไปเจอแบบยาชนิดหนึ่งซึ่งพอเขากินจะขำเหี้ยอะไรนะแค่ยากูฟังแล้วดูแบบมันดูผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยคือว่ากินยาพอเขากินยาไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าความสามารถเขามันแบบทะลุขีดจำกัดเดิมสามารถเรียนรู้ภาษาใหม่ๆได้ภายใน3 วันทำนู่นทำนี่ได้อะไรอย่างงี้กินแดกไปเทเลยแบบความคิดสร้างสรรค์เล่นเปียโนพูดภาษาแบบทำทุกอย่างได้หมดเลยปลดลิมิเตอร์ประมาณนั้นซึ่งสิ่งนี้มันก็มีข้อเสียที่ต้องแลกเหมือนกันก็คือแบบวันถัดไปคือร่างกายจะแบบสะบักสะบอมคิดออกไหมแบบคือกูรอเลยแล้วว่ามึงจะตอบว่ามึงชอบเรื่องนี้เพราะอะไรกูที่กูชอบเรื่องนี้เพราะกูมองว่าแบบถ้าวันหนึ่งกูสามารถแบบปลดลิมิเตอร์ตัวเองได้ถ้าวันหนึ่งกูแบบสามารถแบบทำอย่างนั้นได้บ้างชีวิตกูอาจจะไปได้ไกลแบบหมายถึงว่ากูอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้อะไรอย่างนี้ซึ่งแบบ
แต่คือกูไม่ได้จะคิดอะไรนะแต่คือกูอยากปลดลิมิเตอร์ตัวเอง โจ๊กเลย อ๋อคือเป็นคนแบบว่าอยากพัฒนาตัวเอง ประมาณนั้นคืออยากเป็นคนที่เพอร์เฟกต์อยากเป็นคนที่แบบทำได้หลาย ๆ อย่างอะไรอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่แบบต้องการพอดูปุ๊บมันก็เลยแบบมีไฟรู้สึกว่าแบบอยากจะทำมันให้ได้จังอะไรอย่างนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรมาช่วยกูก็ อยากปลดลิมิเตอร์ อยากปลดลิมิเตอร์ใช่แต่ไม่มี แบบไม่มีตัวช่วย ไม่มีตัวช่วยไม่มีนะ ผมคลีนครับ นั่นแหละคือข้อสรุปก็คืออยากให้ตัวเองแบบฉลาดสุดๆอะไรอย่างนี้จนทำทุกอย่างได้เท่านั้นเอง โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ ครับ คอนแฟกกับบอลดักก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นคำถามอะไร ใช่ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันครับ